ภาพหลุด มินิไบค์สไตล์สปอร์ตคันแรกของ GTX นะครับนี่เห็นแวบแรกนี่คล้ายๆตัวดูคาติซูเปอร์สปอร์ตนะครับตัวนี้คล้ายนะครับไม่เชิงว่าเหมือนเป๊ะนะครับตัวนี้จะเป็นสวิงอาร์มแบบโปรอาร์มนะครับส่วนตัว GTX 150ตัวนี้น่าจะเป็นตัว Demon 150 GN นะครับแต่เป็นตัวสปอร์ตสังเกตดูที่ล้อนะครับล้อหน้าจะเหมือนกันนะครับล้อหน้าโชคหน้าแล้วก็ชุดท้ายเนี่ยท้ายเหมือนกันเลยครับกับ Demon 150 GN นะครับคล้ายกันเลยเครื่องก็ระบายความร้อนด้วยอากาศเหมือนกันไม่มีหม้อน้ำนะครับแต่เหมือนจะมีออยล์คูลเลอร์มั้งถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีออยล์คูลเลอร์นะครับพักเท้าหลังพักเท้าหลังที่สังเกตดูผมว่ามันน่าจะแบบไม่เหมือนกันกับตัวนี้นะครับตัวนี้จะยึดด้านล่างแต่ว่าตัวสปอร์ตตัวนี้อาจจะไปยึดตรงข้างบนตรงนี้นะครับตรงนี้แต่จริงทรงมันสวยนะครับทรงสวยมากก็อาจจะเป็นข้อดีของคนขับรถมินิไบค์ก็ได้นะครับเพราะว่าจะไม่ได้ต้องแบบไปซื้อแบบพวกแฟลิงแพงๆแบบ10,000-20,000เงี้ยตัวที่ทำแบบเหมือนของพานิกาเล่นะครับมาดัดแปลงใส่พวก MX ยกตัวอย่างเดี๋ยวยกตัวอย่างคันหนึ่งนะ MX แปลงแฟลิงเนี่ยสมมุติคันนี้นะครับเนี่ยแปลงหมดไปน่าจะ 20,000 ได้นะครับพวกนี้แต่เราก็ไปเบิกชุดเฟลลิ่งแท้ของตัวนี้มาดัดแปลงใส่ MX อีกทีก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นชุดหน้าแบบ CBR นะครับช่วงนี้รถดัดแปลงเยอะมากนะครับ MX นี่ทำเป็นทรงสปอร์ตเริ่มเยอะแล้วครับตอนนี้สวยนะครับสวยมากเลยอันนี้จะทำทรงเป็นพานิกาเล่นะครับอันนี้ของพี่โอมนะครับพี่โอมสายถอกนะครับเห็นไหมก็แปลงชุดเฟลลิ่งนะครับเนี่ยผมว่านี่ก็ได้แบบเฟลลิ่งแบบเป็น ABS ด้วยก็น่าจะดีกว่าด้วยนะครับเนี่ยโอเคครับก็เป็นที่ฮือฮาเหมือนกันเพราะว่ามันก็เป็นรถสปอร์ตคันแรกของ GTX นะครับค่าย GTX ด้วยสวิงอาร์มนี่คล้ายกันนะครับกับ GN นะครับเนี่ยเหมือนกันเลยท่อไอเสียน่าจะออกล่างเหมือนกันนะครับอันนี้ขาบังไม่เห็นบางโคนหน้าก็น่าจะตัวเดียวกันกับ150 GN ครับแต่ว่าเรือนไม้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะเหมือนกันไหมเรือนไม้150 GN จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ให้เดานะผมว่าต้องใช้อันเดียวกันแน่นอนแล้วก็มีที่เสียบสายชาร์จ USB นะครับอันนี้ชุดเรือนไม้ของดูคาติซูเปอร์สปอร์ตนะครับประมาณนี้ส่วน150 GN นะครับในมอล150 GN เนี่ยจะออกไปทางคล้ายๆรถซูเปอร์ดุ๊ก1290นะครับซูเปอร์ดุ๊กพิมพ์ไงวะนี่ไงจะออกไปทางคล้ายนะครับไม่ใช่ว่าเหมือนเป๊ะนะครับต้องเข้าใจคำว่าคล้ายกับเหมือนเป๊ะนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็จบแค่นี้แล้วกันเนาะหน้าตาก็จะคล้ายๆกับซูเปอร์สปอร์ตนิดหน่อยแต่ว่าตรงส่วนใกล้ๆชิลเนี่ยจะมีเฟลลิ่งตรงข้างด้วยนะครับก็เลยแบบจะคล้ายๆพานิกาเล่นะครับแต่ส่วนไฟด้านล่างเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะคล้ายตัวนี้หรือจะเป็นคล้ายพวกพานิกาเล่นะครับอันนี้มันพานาโซนิกหรือเปล่าแสงพานิกาเล่ประมาณนี้ครับไฟหน้าพานิกาเล่ข้างหน้าก็จะคมๆหน่อยนะครับส่วนตัวซูเปอร์สปอร์ตก็จะเป็นไฟตรงนี้จะเป็นไฟหน้าเลยนะครับเนี่ยตรงนี้ส่วนตัวผมก็ว่าสวยดีนะแล้วก็มันจะทำให้คนขับมินิไบค์นี่ประหยัดงบลงเยอะเลยเวลาแบบอยากดัดแปลงไฟเบอร์ตัวนี้มาใส่รถ M&X นะครับน่าจะใส่กันได้นะดัดแปลงนิดหน่อยเพราะบางโคนหน้า M&X ก็สวยเอาเรื่องเลยบางโคนหน้าออกสปอร์ตมากโอเคครับจบแค่นี้นะครับกับข่าวรถ GPX ทรงดูคติพานิกาเล่นะครับแต่จริงผมว่ามันคล้ายดูคติซูเปอร์สปอร์ตมากกว่านะครับคล้ายนะครับไม่ใช่ว่าเหมือนเป๊ะนะครับโอเคครับ